ครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับว่าจะมาตีพึ่งไม่รู้กี่วันแล้วนะครับนี่ครับรังใหญ่นะครับย้อนแสงนะครับถ่ายยากสูงด้วยเพราะผมถ่ายกับกล้องโทรศัพท์นะครับมันซูมได้นิดหน่อยรังใหญ่ด้วยพึ่งปลายฤดูไม่ใช่พึ่งบนเขานะครับพึ่งแถวบ้านอยู่ต้นบ้านผมเขาเรียกต้นอ้อนะครับมันตระกูลต้นขนุนนะครับมีลูกอยู่ด้วยแต่ถ้าเป็นกล้องดีๆก็มองเห็นนะครับแต่นี่พึ่งรังใหญ่นะครับกล้องโทรศัพท์ผมมันซูมไม่ถึงนะครับให้ดูเนี่ยลมพัดแรงเลยนะครับบ้านผมตอนเนี้ยพึ่งก็มีอยู่หลายรังเลยมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับเนี่ยภาพอาจจะแตกหน่อยนะครับเพราะซูมลงมาเยอะสั่นด้วยว่าจะตีวันนี้แต่ลมแรงไปหน่อยรังใหญ่นะครับดำๆอยู่นั่นนะสูงด้วยนะครับประมาณ20 เมตรได้มองไม่เห็นนะครับมองเห็นนิดหน่อยกล้องโทรศัพท์มันซูมได้เล็กน้อยนะครับมีอยู่4-5 รังนะครับรังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ลมมันแรงเกินแถวบ้านพอหมดลมก็ฝนนี่ครับนั่นรังใหญ่นะครับต้นก็ใหญ่ด้วยนั่นนะต้นพึ่งต้นที่พึ่งมาเกาะนะครับว่าจะตีวันนี้ลมพัดแรงเกินไปเลยไม่ได้ตีนะครับมาถ่ายให้ดูแบบนี้ก่อนพรุ่งนี้ถ้าเงียบหน่อยก็จะมาตีนะครับว่าน้ำสวยนะครับหลังนี้เดือนกว่าแล้วมาอยู่ทางเข้าสวนนะครับติดทางรถเข้าได้นะครับแต่ว่าทางเข้าสวนนะครับใกล้คลองด้วยคลองดูฝั่งนู้นนะครับคลองน้ำตกนี่แหละน่าจะขึ้นทางต้นยางพารานะครับต้นข้างหลังนั่นนะต้นข้างหลังแล้วก็ใช้เชือกดึงเข้ามาไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้ถ้าได้ตีเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณมากครับสูงนะครับนู่นครับเดี๋ยวถ้ายังไงได้ตีเดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูนะครับวันนี้สวัสดีครับ